When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. And the morning breaks eternal bright and ยินดีต้อนรับสู่รายการข้อเสนอจากพระเจ้า birds shall gather over on the other shore. When the roll is called up yonder, วิทยากรโดยศาสนาจารย์โจชัวดาเนียลผลิตรายการโดย Layman's Evangelical Fellowship International ซึ่งเป็นภารกิจที่เข้าถึงนักเรียน ครอบครัว และผู้คนที่ใช้ชีวิตหลายรูปแบบตั้งแต่ปีคศ 1935 ตั้งแต่ชีวิตของท่านได้รับการเปลี่ยนแปลงจนได้พบพระเยซูเจ้าเมื่ออายุ 16 ปี โจชัวดาเนียลได้ประกาศการทรงช่วยกู้อันยิ่งใหญ่จากความบาปซึ่งได้ทรงประทานให้แก่ทุกคนที่หันมาหาพระผู้ช่วยให้รอด Ye shall know the truth, ท่านจะรู้จักความจริง and the truth shall set จากหมู่บ้านเล็กๆถึงเมืองใหญ่ๆจนถึงทุกแห่งบนโลกนี้ให้เข้าถึงการฟื้นฟูวรรณกรรมต่างๆสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์โจชัวดาเนียลได้ทำงานโดยไว้วางใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานสิ่งที่จำเป็นให้เมื่อข่าวประเสริฐนี้ถูกประกาศออกไปถึงที่ใดความสัมพันธ์ที่แตกหักก็กลับมาคืนดีกันร่างกายได้รับการหายโรคเงินทองก็ได้กลับคืนมาจากคนที่ขโมยไปเราขอเชิญชวนท่านติดตามรายการและมีประสบการณ์กับพระพรอันล้ำค่าแห่งความรักการอภัยโทษบาปและสันติสุขที่แท้จริงจากพระเจ้าSo long I had searched for life's meaning, enslaved by the world and my greed. Then the door of my prison was opened by love. For the ransom was paid out.
Now, dear friends, พี่น้องที่รัก Matthew 6th chapter, ให้เราเปิดมัทธิวบทที่ and you will notice the 24th verse. 6 และให้เราดูข้อ No man can serve two masters, 24 ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ for either he will hate the one and love the other, เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่ง และรักนายอี or กข้างหนึ่ง else หรือ he will hold to the one and despise the other. เขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง You cannot serve God and mammon. ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ No compromise there. ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้น Now, looking at our culture, you see, I never used to mention the word culture before. ถ้าเราดูวัฒนธรรมของเรา ผมไม่เคยเอ่ยถึงคำว่าวัฒนธรรมมาก่อน You know, all I was used to was revival. สิ่งที่ผมคุ้นเคยก็คือการฟื้นฟู As a boy, ตั้งแต่เด็กมาแล้ว when I saw revival, เมื่อผมเห็นการฟื้นฟู of course, that was the only thing that really attracted me. มันก็จริงที่มันเป็นเรื่องเดียวในโลกนี้ที่ดึงดูดใจของผมเป็นอย่างมาก Men and women putting away sin and following Jesus. ทั้งชายและหญิงต่างพากันทิ้งความบาปและมาติดตามพระเยซู And young people, boys and girls, doing the same. และคนหนุ่มคนสาวก็ทำเช่นเดียวกัน So, having been brought up that way, ดังนั้นการที่ได้เติบโตมาในรูปแบบนี้ it's, culture played no part in my upbringing. พี่น้องรู้ไหม ผมเติบโตขึ้นมา โดยไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเท่าไหร่ I never saw my parents fighting ผมไม่เคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน or talking about money. หรือพูดคุยกันเรื่องเงินทอง Many of those things which are very common in your experience, I never experienced. เรื่องปกติธรรมดาต่างๆ ที่พี่น้องเคยพบประสบเจอ ผมเองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ I never thought myself superior to anybody. ผมไม่เคยได้รับคำสอนว่าผมเก่งกว่าคนอื่น There was nothing like caste. ผมไม่รู้เรื่องชนชั้น Our home was the place where all kinds of people were received. บ้านของเราจะต้อนรับคนทุกรูปแบบ And we loved all people. และเราก็รักทุกคน No partiality. ไม่ลำเอียง You see, no localization. ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง I saw no partiality in my father. ผมเห็นคุณพ่อของผมเป็นคนไม่ลำเอียง And great liberality. และมีอิสระอย่างเต็มที่ You see, it was not a question of what will I get. เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้อะไรบ้าง It was entirely a question of what shall I give. มีแต่คิดว่าแล้วเราจะให้อะไรแก่คนอื่นได้บ้าง You see, when you travel on the premise that every soul is more precious than the whole world, you are different. เห็นไหมครับ
ถ้าคุณเดินบนหลักที่ว่าจิตวิญญาณทุกดวงมีค่ามากที่สุดในโลกคุณก็จะไม่เหมือนคนอื่น You're not selfish and greedy. คุณจะไม่เห็นแก่ตัวและไม่โลภ Oh, that person bought this, I must buy that. โอ้คนนั้นซื้ออันนั้นฉันก็ต้องซื้อบ้าง Oh, that person's children are big, have big degrees. My children should have them. โอ้ลูกคนนั้นเรียนได้ปริญญาสูงลูกฉันก็ต้องทำให้ได้บ้าง No, your mind does not travel that way. ไม่เลยความคิดของคุณไม่ได้เดินในทางที่ถูกต้อง Oh, my children should have the true faith in a world of materialism. โอ้ลูกของฉันจะต้องมีความเชื่อมั่นในโลกฝ่ายวัตถุ That's what you would say. นั่นคือสิ่งที่คุณจะพูด See, now we hear in the newspapers ในทุกวันนี้เราได้เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ homosexuality มีชายรักชาย and, same-sex marriage. คนเพศเดียวกันแต่งงานกัน Some of these things are afflicting the Western mind. เรื่องเหล่านี้กำลังปั่นป่วนความคิดของคนตะวันตก What did I find? แล้วผมคิดอย่างไรครับ Oh, these things, of course, not legal marriage, แน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การแต่งงานที่ถูกต้อง but แต่ว่า homosexuality, เรื่องชายรักชาย lesbianism, หญิงรักหญิง every kind of evil was found, I saw, amidst the teachers, amidst the people in our districts. ผมได้เห็นความชั่วเหล่านี้ในท่ามกลางพวกครูบาอาจารย์ และในท่ามกลางผู้คนในพื้นที่ของเรา I never knew that such sins existed. ผมไม่เคยรู้ว่ามีความบาปแบบนั้นอยู่ด้วย But they seem to be common แต่ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา amongst the young people ในท่ามกลางคนหนุ่ม and สาว grown-up people. และพวกผู้ใหญ่ See, my dear people, เห็นไหมครับพี่น้องที่รัก when Jesus sets you free, เมื่อพระเยซูทรงทำให้ท่านเป็นอิส He ระ makes you into a new creation. พระองค์ได้ทรงทำให้ท่านเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ Old things have passed away, สิ่งเก่าๆก็ผ่านพ้นไป and behold, all things have become new. นี่นะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น All right. เอาล่ะ Looking at my dad's life, ดูชีวิตของคุณพ่อของผมสิครับ he comes from a remote place. ท่านมาจากบ้านนอก What kind of culture? Only one culture. แล้วเขามีประเพณีแบบไหนกัน มีเพียงประเพณีเดียว Heathen culture. เป็นประเพณีที่ป่าเถื่อน Subservience to evil spirits. ยอมรับใช้ต่อวิญญาณชั่ว And his own father, as a Sanskrit scholar and immersed in และ pujas. คุณพ่อของท่านเป็นนักวิชาการภาษาสันสกฤตและลุ่มหลงในการสักการะบูชารูปเคารพ Lands, มีที่ดินเยอะแยะ plenty of fertile land, มีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เยอะแยะไปหมด family wealth. มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย That's all was my father's culture. นั่นคือประเพณีของคุณพ่อของผม How did God draw him out of it all? แต่พระเจ้าได้ทรงนำท่านออกมาได้อย่างไร See, I didn't have to contend with any of those things. เห็นไหมครับ ผมก็จึงไม่ได้สนใจในเรื่องอะไรเหล่านั้นเลย แต่ว่า God brought a Sundar Singh into his life. พระเจ้าได้ทรงนำท่านสุนดรสิงห์เข้ามาในชีวิตของท่าน What a refreshing experience. ช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมาก
A man who did not care for the gold which was offered him by the uncle who wanted him to marry his daughter. ชายคนที่ไม่สนใจข้อเสนอที่เป็นทองจากคุณลุงผู้ที่ต้องการให้ท่านแต่งงานกับลูกสาวของคุณลุง And his absolute dedication to Jesus. และท่านได้อุทิศทั้งหมดชีวิตของท่านให้แก่พระเยซู Now God brought that into my father's ตอน life. นี้พระเจ้าได้ทรงนำสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณพ่อ And there was no และ resistance. ท่านก็ไม่ได้ต่อต้าน He did not say, my family tradition is more important. ท่านไม่ได้พูดว่าประเพณีสำคัญของครอบครัวฉันสำคัญกว่า No. ไม่เลยครับ This Christ-like pattern is what I want. แต่ฉันต้องการมีชีวิตแบบพระคริสต์ต่างหาก Already God had been training him that way. พระเจ้าได้ทรงฝึกฝนท่านมาแบบนี้แล้ว Now all in keeping with God's word. ตอนนี้ในเรื่องการรักษาพระวจนะของพระเจ้า What is it? คืออะไรครับ No man, no woman can serve two masters. ไม่มีชายหรือหญิงคนใดจะเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ I notice that many of you are trying to serve two ผม masters. สังเกตเห็นว่ามีพี่น้องหลายคนเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนาย The world on one ถือ hand. โลกไว้ข้างหนึ่ง See, I am hearing things which I never heard in my whole life. เห็นไหมครับ ผมได้ยินสิ่งที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิต Of nearly 85 years. เกือบ85 ปีมาแล้ว You see, how can a person sing in our choir เห็นไหมครับ มีคนในคณะนักร้องของเราทำแบบนี้ได้อย่างไร and say, let's get married quickly, quickly? พูดว่าให้รีบแต่งงานกันเถอะ There's one thing which you should not do quickly. มีสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรรีบท What is it? ำคืออะไรครับ Marriage. คือการแต่งงานครับ Because there's no way of correcting the mistake. เพราะว่าไม่มีทางที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดได้ But so many parents don't know แต่ that. มีพ่อแม่หลายคนไม่รู้เรื่องแบบนี้เลย See, I have avoided all castes, all dowry, all money in the fellowship. พี่น้องเห็นไหมครับ ผมได้หลีกเลี่ยงเรื่องการแบ่งชนชั้น การเรียกสินสอด และเรื่องเงินทองในคริสตจักรของเรา And you can imagine how I feel when they say, after the marriage, the family says, give the money. พี่น้องลองนึกดูว่าผมจะรู้สึกอย่างไร เมื่อพอเขาพูดว่าหลังแต่งงานเสร็จแล้ว ครอบครัวก็จะบอกว่าเอาเงินมาให้เราสิ I don't know all that is happening in this country, ผมไม่รู้เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ but แต่ว่า one thing I ผม know, รู้อย่างหนึ่งก็คือ that money is the principal god. เงินคือพระเจ้าองค์สำคัญในประเทศนี้ Marriage secondary, การแต่งงานเป็นเรื่องรอง relationships secondary. จะรักกันหรือไม่เป็นเรื่องรอง First, สิ่งแรก money. เงินต้องมาก่อน What nonsense. มันเหลวไหลสิ้นดีเลย How can you be a Christian like คุณ that? เป็นคริสเตียนแบบนั้นได้อย่างไร You can be a politician. ทำไมคุณไม่ไปเป็นนักการ You เมือง can เสีย be a president or a chief minister. คุณจะไปเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นรัฐมนตรีก็ได้ But you can't be a disciple of Jesus. แต่คุณเป็นศิษย์ของพระเยซูแบบนี้ไม่ได้ It is finished with you. คุณทำให้มันเสียหายไปหมดเลย Hellfire is waiting for น you. รก
กำลังรอคอยคุณอยู่ Why? ทำไมล่ะครับ You have not chosen the right master. เพราะว่าคุณไม่ได้เลือกเจ้านายที่ถูกต้อง I have chosen the right master. ผมเองได้เลือกเจ้านายที่ถูกต้อง He did not allow me to waste my พ time ระองค์จะไม่ปล่อยให้ผมเสียเวลาเปล่า and lose my time in this and that. และเสียเวลาไปในเรื่องนี้เรื่องนั้น Now I'm going to tell you ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง something which I have never told anybody. เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อน Of course, my wife knows this. แน่นอนครับภรรยาของผมรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ A letter was forwarded to me from Paris. มีคนหนึ่งส่งจดหมายมาให้ผมดูจากกรุงปารีส What did that letter say? จดหมายนั้นบอกว่าอย่างไรครับ You are doing good work. คุณทำงานได้ดีมาก I am dying ดิฉันใกล้จะตาย with cancer, ด้วยโรคมะเร็ง and my husband and I have set apart some money for mission work. ทั้งสามีและดิฉันได้แยกเงินจำนวนหนึ่งไว้ เพื่อใช้ในงานของพระเจ้า So this brother wrote to me, ดังนั้นพี่น้องคนหนึ่งก็ได้เขียนจดหมายถึงผม Brother, this is the letter I received here in Paris. บอกว่าอาจารย์ครับนี่เป็นจดหมายที่ผมได้รับในกรุงปารีส You deal with it. อาจารย์เอาไปจัดการก็แล้วกัน Well, I looked at that letter. แล้วผมก็ดูจดหมายนั้น I put it แล้ว aside. ผมก็วางไว้ข้าง Put it aside. ๆผมก็วางไว้ข้างๆไม่สนใจ And I started getting more and more แล้ว letters, ผมก็เริ่มได้รับจดหมายแบบนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น moving my compassion. ทำให้ผมรู้สึกสงสาร Months passed. ผ่านไปหลายเดือน My husband left this treasure for God's work. จดหมายนั้นก็มาอีกบอกว่าสามีของดิฉันทิ้งทรัพย์สมบัตินี้ไว้เพื่องานของพระเจ้า I said, let me look into this. ผมก็ตอบว่าผมขอคิดดูก่อน It was just a Nigerian fraud. ภายหลังผมจึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องต้มตุ๋น You see, unfortunately, from Nigeria, many were playing this trick. เห็นไหมครับเป็นเรื่องหลอกลวงที่มาจากไนจีเรียหลายคนใช้อุบายแบบนี้ Finally, I landed up as a part of the trick. ในที่สุดผมก็ตกเป็นเหยื่อของอุบายอันนี้ครับ What? อย่างไรล่ะครับ Yeah, we have to pay tax for this amount. เราจะต้องจ่ายค่าภาษีค่าธรรมเนียมก่อน And if you paid so much, ถ้าคุณจ่ายมากพอ yes, they had an office there. พวกเขาก็จะมีสำนักงานที่นั่น They showed me that place. พวกเขาก็จะพาไปดูที่ซ่อนเงินนั้นไว้ But, แปลว่า you know, that's the one time in my life พี่น้องรู้ไหมครับ นั่นเป็นเพียงครั้งเดียวในชีวิตของผม when I fell to a compassion which I felt what this woman is crying, that letter after letter. ที่ผมรู้สึกสงสารผู้หญิงคนนี้ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เรียกร้อง ฉบับแล้วฉบับเล่า There is so much money, ที่บอกว่าเรามีเงินมากมาย and we have given it to the mission work.
ที่เราอยากจะยกให้แก่งานของพระเจ้า My dear friends, พี่น้องเอ้ย total fraud. มันก็แค่เรื่องต้มตุ๋นเท่านั้นเอง To be carnally minded is death, การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย but to be spiritually minded is life, แต่การเอาใจใส่พระวิญญาณ health, ก็คือชีวิตและสุขภาพที่ดี and peace. และสันติสุข Which master do you want to follow? แล้วคุณอยากจะติดตามเจ้านายคนไหนล่ะครับ Jesus shall reign when ขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเรา เราหวังว่าท่านได้รับพระพรอย่างมาก อย่าลืมเขียนถึงเรา รายการข้อเสนอจากพระเจ้า ตู้ปน1 แม่เหี่ยเชียงใหม่ 2 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50100 หรือโทรศัพท์มาที่ 083-480-5254 หรือ 084-739-1137 ขอเชิญติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์เวลา 21 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกา 30 นาที ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน